วันสงกรานต์ครับมีเวลาว่างก็มาเยี่ยมช้างครับตอนนี้กำลังจะไปเยี่ยมฟังฟ้าใสกันครับก็ไม่ได้เจอมา 2-3 เดือนแล้วครับผมเจ้าของช้างนะครับปานก็พามาดูไม่มาดูไม่ยอมครับเขาบอกว่าต้องดูก่อนว่าผมเลี้ยงช้างอ้วนไม่อ้วนดีไม่ดียังไงในหัวต้องบอกผมนะครับดูครับความสนิทเชื้อความผูกพันของควานครับสวัสดีครับช้างเมียอีกเชือกที่ผมรักครับพังฟ้าใสครับหุ่นเหมือนสีดอครับหน้าตาวงใหญ่หูใหญ่ครับนะครับดูครับนี่ครับทิ้งเชื่อใจควานให้ควานดูแลครับดูครับดูความรักความสนิทสนมของควานครับดูครับอ้วนกลมเต็มเหมือนหมูเลยครับแล้วชื่นใจครับชื่นใจไหมครับ FC ครับปลูกปลาลวนหญ้าให้กินครับเชือกนี้ผมไปซื้อมาจากบ้านท่าลาดครับจังหวัดสุรินทร์นะครับซื้อมาด้วยความเชื่อใจของทีมงานครับเป็นบ้านหมู่บ้านที่เปรียบเสมือนบ้านของผมก็ว่าได้ครับหมู่บ้านท่าลาดครับขอบคุณมากครับหมู่บ้านนี้ครับเลี้ยงช้างดีรักหวงช้างนะครับเลี้ยงช้างอ้วนครับนะครับหมู่บ้านท่าลาดครับก็เร็วๆนี้ครับก็หลังของการนี้ครับว่าจะตั้งใจไปเยี่ยมน้องๆไปเยี่ยมพี่ป้าน้าอาที่บ้านท่าลาดครับเพราะว่ารู้สึกผูกพันกับที่นั่นครับนะครับลูกหลานทุกคนอบอุ่นหมดครับนะครับทีมงานพายภูผาทีมงานพี่ไกรเวียนทีมงานน้องแหลมทีมงานพ่อยงครับนะครับนาสันนะครับเคยมาอยู่กันที่นี่ครับก็ตอนนี้เขากลับบ้านแล้วครับก็รู้สึกคิดถึงครับก็มีความตั้งใจว่านะครับอยากจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปหาพี่ป้าน้าอาครับที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ครับนะครับฟังฟ้าใสครับนะครับดูครับความงามครับงามไม่มีที่ติเหมือนกันครับแต่ติขอให้ตินิดนึงนะครับอย่าไม่มีที่ติถ้าติไม่ติไม่มีที่ติเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่กับเราเลยครับนะครับชมมากก็ไม่ได้ครับชมมากแล้วก็เดี๋ยวสวรรค์เขามาขอกลับครับเพราะว่าครบเครื่องทุกอย่างครับไม่เหมาะกับเราครับเพราะว่าเราไม่ดีพอสำหรับเขาครับนะครับสาวน้อยสาวน้อยแม่ใหญ่ของพ่อรู้เดินหลักอีกแล้วครับเดินหลักอีกแล้วกวนครับอิ่มมากพี่อิ่มสมบูรณ์มากมากอยากกินในท้องอืดอีกเด้อตาสีฟ้าครับตาสีฟ้านะครับดูครับฟังฝาไส้กับดูครับตาตาสีฟ้าครับฟังฟ้าใสทีมงานช้างไห้ไทยแลนด์ครับช้างไห้ชาแนลครับช่องสำหรับคนรักช้างสำหรับคนเลี้ยงช้างครับสวัสดีครับ